ความสนุกสนานดำเนินไปได้ไม่นานสัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นโอ้พายุอุกกาบาตพวกเราต้องรีบกลับยานเดี๋ยวนี้ไปเร็วมินิฉันจะปกป้องเธอเองท้องฟ้าด้านนอกเปลี่ยนเป็นสีแดงมีก้อนหินอวกาศตกลงมาลีโอพามินิวิ่งอย่างเต็มที่ผ่านหุบเขาคริสตัลอย่างรวดเร็วโอ้เกือบแล้วอีกนิดเดียวถึงยานลีโอและมินิขึ้นยานกันอย่างปลอดภัยยานอวกาศพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าสีแดงต้องใช้ความเร็วสูงสุดเพื่อหนีจากแรงดึงดูดของพายุอุกกาบาตลูกใหญ่พุ่งเข้ามาใส่ลีโอหักหลบได้อย่างชิวเฉียดมินิตัวเล็กๆส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจเพื่อนนักบินลีโอใช้ทักษะการขับยานของเขาฝ่าพายุจนหลุดพ้นฮู้เราทำได้แล้วมินิแต่ถึงเวลาที่ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะลีโอพาเพื่อนลงมาจอดที่จุดเดิมมินิลอยมากอดลาก่อนนะเพื่อนฉันจะกลับมาหาเธออีกแน่นอนยานอวกาศพุ่งกลับสู่โลกพร้อมกับความทรงจำอันสวยงามแล้วถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะจะอยากกลับมาหามินิที่ดาวนี้อีกไหมคอมเมนต์และแชร์บอกกันด้วยอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับบ๊ายบาย